ถ้าเราจะลองโหดๆก็ขึ้นเขาไปได้เลยครับแบบทางลูกหลังได้เลยเราจะไปบนยอดตรงนู้นเลยครับพระเจ้านี่ไม่เกรงใจรถเต่านะไม่ใช่ออฟโรดนะครับโอ้โหเกรงใจช่วงล่างนะครับมีใครอยู่ไหมเฮ้ยนี่ไงรถเต่านะครับโหกว่าจะได้เจอตัวจริงรถเต่านะครับสวยมากเลยอะโอ้แล้วทำมันด้านหลังเหมือนพอร์ชเลยอ้าวช่างดำสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหดีใจมากครับได้เจอนี่ผมทอมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาดูรถเต่าเลยนะครับเพราะว่าเห็นคลิปของช่างดำพอดีอันนี้แนะนำนะครับอันนี้คือช่างดำครับอู่ WP EV นะครับที่แปลงรถน้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่างคนหนึ่งในกลุ่มเล่นรถไฟฟ้าที่หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยช่างเขาแปลงหลายคันแล้วเอานี้ผมถามหน่อยฮะรถเต่าคันนี้นี่คือแปลงเป็นไฟฟ้าเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยครับนี่พร้อมจะส่งพร้อมจะส่งนะครับโอ้โหจริงๆต้องบอกว่าคันนี้เขาจะส่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับแล้วเราขอว่าขอมาถ่ายก่อนขอมาดูหน่อยขอเปิดดูข้างหลังหน่อยนะครับว่าอันนี้คือแปลงเป็นไฟฟ้าได้เลยครับพี่โอ้สุดยอดมากนะครับอยากให้อธิบายนิดนึงว่าอันนี้คือเอามอเตอร์เข้ากับชุดเพลาขับล้อหลังโดยตรงหรือมีจังใช้ชุดเกียร์เดิมอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้เราติดตั้งแบบชนหน้าเกียร์เดิมครับชนหน้าเกียร์เดิมของเดิมเป็นเกียร์กระปุกครับผมก็คือเอาเจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยไปผ่านชุดเกียร์ใช่ครับเพราะว่าเป็นการดัดแปลงที่ง่ายที่สุดถ้าเราเอาชุดเกียร์เดิมออกนะครับเราอาจจะต้องทำระบบช่วงล่างใหม่ซึ่งก็อาจจะเยอะเกินไปครับก็กลายเป็นว่าโง่งานยิ่งบานปลายฉะนั้นเอาใส่ชุดเกียร์เดิมอันนี้เป็นอะไรอันนี้กล่องอะไรเนี่ยนี่เป็นชุดมอเตอร์กล่องคอนโทรลเลอร์ครับโอ้นี่ทุกอย่างมีแปะแบรนด์มีการรับประกันครับผมปกติรถอย่างเวลาแปลงเนี่ยมีการรับประกันยังไงผมรับประกันทั้งระบบ1ปีครับ1ปีครับผมซ่อมฟรีครับยกเว้นค่าเดินทางครับพี่ยกเว้นค่าเดินทางออกค่ารถกูยังดีนะฮะจะไปดูแลให้ครับไอตัวมอเตอร์นี่กำลังเท่าไหร่ครับตัวนี้ให้กำลังสูงสุดที่35กิโลวัตต์ครับ35กิโลวัตต์อันนี้คือเทียบเท่าเครื่องยนต์เดิมใกล้เคียงครับใกล้เคียงก็คือเราคำนวณจากแรงม้ามาเป็นกำลังวัตต์เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าและคันนี้โจทย์เนี่ยเขาให้ยังไงบ้างครับโจทย์ของคันนี้เนี่ยจริงๆโจทย์คันนี้ก็ความเร็วไม่เกิน100ระยะทางราวๆ300กิโล300 โลพระเจ้านี่พอๆกับรถไฟฟ้ารถใหม่เดี๋ยวพี่ขอไปดูข้างหน้าหน่อยนะฮะได้เลยครับโอ้โหนี่ด้านหลังนี่แม่พอมันใส่งี้นี่ดูเท่เลยนะเท่แล้วสีมันออกฟ้าเทาๆนะมีความคลาสสิกนะข้างด้านในนี่ก็บุเป็นสีครีมพระเจ้านี่ถ้าทำแผงข้างในสวยๆนะแม่งบุเป็นจอทัชสกรีนนี่จะแจ๋วมากเลยนะเหมือนอารมณ์แบบรอเลยโอ้โหนี่ข้างหน้ารถนะครับครับผมโอ้โหอันนี้จุดชาร์จถูกต้องครับ AC ชาร์จ32แอมป์ AC ครับอ๋ออันนี้รองรับเป็น AC ยังไม่รับฟาสต์ชาร์จเนาะยังครับอันนี้คือครอบไว้ไม่ให้ดูน่าเกลียดครับข้างในคือข้างในจะมีออนบอร์ดชาร์จกับคอมเพรสเซอร์แอร์ครับอ๋อถ้าใครดูนะครับเวลาแปลงรถเนี่ยอะไรที่มันต้องพึ่งพาเครื่องยนต์อย่างพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ระบบเบรกอันนี้ต้องพึ่งพาไหมก็คือแค่คอมเพรสเซอร์อย่างเดียวแค่คอมเพรสเซอร์อย่างเดียวคือเวลาจะชาร์จก็คือเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ชาร์จครับผมความยากของคันนี้มันอยู่ที่ตรงไหนครับโดยรถคันนี้เป็นรถเก่าครับแบกรับน้ำหนักได้น้อยแล้วก็พื้นที่น้อยความลำบากคือการยัดแบตเตอรี่ 43K ลงไปนี่แหละครับแล้วลูกค้าเขาให้งบมาอะไรยังไงบ้างจริงๆแล้วจัดงบไว้ให้อยู่ในช่วง 430,000 ไม่เกิน 450,000 โดยรวมครับโดยรวมแล้วคันนี้เขาลูกค้าทำหมดไปเท่าไหร่ก็อยู่ราวๆ 420,000 นี่แหละครับ 420,000ครับถ้ารวมโดยรวมนะครับรวมแบตรวมติดตั้งรวมเซตอะไรหมดแล้วครับผมคือความยากของรถน้ำมันเวลาแปลงไฟฟ้าคือการหาพื้นที่ในการวางแบตและยิ่งมันเป็นรถเก่าๆด้วยนะหายากครับอันนี้ไปแบตมันไปอยู่ตรงไหนอะอยากรู้หลังเบาะหลังครับหลังเบาะหลังก็คืออยู่โซนนี้ก็คืออยู่โซนตรงนี้เลยครับอยู่ตรงแถวๆนี้ถูกไหมถูกต้องครับก็คือก่อนถึงเครื่องครับเครื่องมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะไอ้ที่หลังเบาะหลังก็คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เขาคุมอยู่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงที่เห็นนี่แหละครับลงแบตทั้งหมดเลยครับโอ้อย่างนี้น้ำหนักเนี่ยมันจะมีผลกับบาลานซ์อะไรไหมหรือว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่โอเคที่สุดแล้วตรงเนี้ยดีที่สุดแล้วครับก็ถ้าจะเอาน้ำหนักไปไว้ที่ด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ไหวเลยครับเพราะด้านหน้าไม่ได้ถูกออกแบบให้รับน้ำหนักอะไรเลยครับใช่เพราะว่าส่วนมากรถเต่ามันเป็นเครื่องยนต์อยู่ด้านหลังอย่างนี้แสดงว่าช่วงล่างอะไรต้องปรับไหมเราก็เสริมครับเสริมความแข็งแรงของโชคขึ้นมาระดับหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองความคลาสสิกกันดีกว่าแหละครับอยากให้ช่างดำพาขับไปลองหน่อยไปเลยฮะได้เลยครับตื่นเต้น
อ๋อนี่เกียร์มันอยู่นี่ เกียร์อยู่นี่ครับพี่อยู่ตัวดีนะครับรถเดินหน้าได้อย่างเดียวไม่ย้อนครับระบบจะเซฟตี้ไว้ให้เรา โอเคโอ้อย่างเงียบอ่ะ มอเตอร์เงียบนะครับ มอเตอร์เงียบ ไม่รวมช่วงล่างรถนะพี่ นี่ไอ้นี่หน้าจออะไรฮะ ครับแสดงแรงดันครับกับ แรง กระ ดัน แสที่ใช้งานครับ แล้วมัน ตอน มี นี้ แบ อ ต ยู่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณ 50ครับ 50% ครับตอนนี้ใช้กระแสประมาณ10แอมป์ครับ30ไปแล้วครับ นี่คือเสียงรถเครื่องไม่เท่าไหร่นะไม่มีเสียงเครื่อง แต่เป็นเสียงช่วงล่างแทน ใช่ครับ ไปเนินดีไหม ถ้าเราจะลองโหดๆก็ขึ้นเขาไปได้เลยครับแบบทางลูกหลังได้เลย เอาธรรมดาก็ได้ไหมฮะ ก็ถ้าอยากเก็บภาพสวยๆข้างบนก็ได้นะพี่ ได้เดี๋ยวไปเก็บภาพไปเสือข้างบน งั้นก็เอาเป็นขึ้น หม ไป ด ข้างบนเลยแล้วกันนะ ใช่ขึ้นนี้เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นเลยครับพี่ ขึ้นทางนี้เลยใช่ไหม ครับ เราจะไปบนยอดตรงนู้นเลยครับ พระเจ้านี่ไม่เกรงใจรถเต่านะไม่ใช่ออฟโรดนะครับถ้าเจ้าของอู่บอกว่าไปได้ก็ไปได้ครับเป็นไงกำลังมันเหลือใช่ไหม กินอยู่ที่ประมาณ 40-50 แอมป์ครับ คือปกติถ้าเป็นทางโหลดต้องใช้ไฟเยอะปกติถูก ใช่ ไหม ครับ ก็เหมือนน้ำมันเนาะเวลาเจอทางขึ้นเนินเนี่ยมันก็จะกินน้ำมันกว่าปกติ ไฟฟ้าก็เหมือนกัน โอ้เกรงใจช่วงล่างนะครับ โอ้นี่ถ้าเป็นรถเต่าบิ๊กล้อแบบบิ๊กฟุตกูจะไม่ว่าอะไรเลยเนี่ย คืออารมณ์แบบว่าเขาอยากให้รู้สึกว่ารถคลาสสิกมันต้องมาขับแบบกินลมชมวิว แล้วก็เป็นเนินสวย เราต้องไปได้ทุกที่ ๆเราต้องไปได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ ก็แสดงว่าไอ้นี้ชุดคอนโทรลเนี่ยที่ทำมาเพิ่มก็คือแค่ตัวนี้กับไอ้ตัวนู้น ใช่ครับ ภายในเราก็จะเพิ่มแค่ 2 ตัวนี้ครับ อ๋อก็ดูงานเรียบร้อยนี่ถ้าเป็นจอทัชสกรีนได้นี่จะเจ๋งมากเลยนะแบบเป็นทัชสกรีนเหมือนแบบเป็นจอเดียว ต เนาะ รงนี้คือจุดสูงสุดแล้วครับ จุดสูงสุดแล้วเหรอ ถ้าเราลงไปก็จะหัวทิ่มลงเขาแล้วครับ นี่คือจุดสูงสุดแล้วนะครับ ครับ ในที่สุดชีวิตผมก็มาถึงจุดสูงสุดนะครับ สุดแล้ว สูงสุดแล้วแล้วเวลาเรากลับอ่ะ ถอยหลังกลับเลยครับ อ๋อถอยหลังกลับด้วยนะต้องบอกว่าตอนที่ลองนั่งมาสำหรับคันนี้เนี่ยรู้สึกแบบคือช่วงล่างมันต้องทำให้มันเหมาะด้วยนะ เพราะว่าการที่อยู่ๆรถมันรับภาระแล้วใส่แบตเตอรี่เพิ่มมาเนี่ยคือมันรู้สึกเลยว่าช่วงล่างบางทีมันรับไม่ไหวถ้าใช่จริงๆคันนี้คือมันใส่หนักเกินไป เกินครับ ถ้าจะให้เหมาะสมจริงควรจะอยู่ในเรทเป็น NMC สัก 25-30 กิโลวัตต์ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ประเภทอะไรฮะ เป็นลงเป็น LFP ก็คือลิเธียมฟอสเฟต ครับผม ก็คือลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันตัวประจุต่อพื้นที่มันค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ มันสู้พวก NMC ไม่ได้ที่มันเล็กกว่าแล้วก็เบากว่า ครับ ฉะนั้นไอเนี้ยถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็ให้แบตเตอรี่มันต้องเล็กกว่านี้ไหม เล็กกว่าครับ แสดงว่าถ้าระยะทางเนี้ยมันจะลดลงไหมถ้าเกิดว่า ระยะทางจะลดลงครับ ถ้าเลือกเอาความเหมาะสมก็จะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นบาลานซ์ของรถนะรถมันโครงสร้างมันอยู่ตั้งนานเนาะ ครับ คือมันมาหลายปีมันเป็นรถเก่าฉะนั้นมันก็ต้องทำให้มันเหมาะกับรถ ไม่งั้นพอมันไม่ได้เนี่ยรถก็จะรับโหลดไปกลายเป็นว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องบาลานซ์ก็จะมีปัญหา อันนี้แค่เข้าเกียร์นี่เข้าเกียร์ก็คือเกียร์เดียวเลยแล้วก็ยิงยาวเลย ยิงยาวครับ โอเค เดี๋ยวต้องลองนะฮะพวงมาลัย power นะ power เรานี่แหละ ครับ ไปเดี๋ยวเราลองขับกลับดีกว่า อยากลองประสบการณ์การขับกลับด้วยไป ครับ ขอแลกกันขับ ครับผม เปิดเพลง Country Road Take Me Home to the Way เนี่ยนะฮะอารมณ์มันได้เนี่ยขับคลาสสิกมันต้องอย่างนี้ อันนี้เบรกไม่ใช่มันเป็นแบบเบรกดำไป เป็นดัมเบรกครับ รู้สึกมันเลยไม่ดึบนี่ถ้าเขียวนี่สวยเลยนะ เขียวแล้วสวยมากครับ ไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าคันนี้นี่เสียงเครื่องยนต์เงียบกิ๊บยกเว้นเสียงช่วงล่างที่ดังขึ้นมาแทน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะสเปคความแรงของมอเตอร์ทดแทนเครื่องยนต์ได้ปกตินะครับอันนี้เราต้องชาร์จตรงไหนฮะ ชาร์จด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราชาร์จกันสักหน่อยไหม ได้ครับ นี่นะฮะรถไฟฟ้านะครับเราต้องจบด้วยการชาร์จแบตอันนี้ชาร์จ AC นะครับอันนี้ประมาณกี่ชั่วโมงเต็มนะฮะ ตอนนี้น่าอยู่ที่ราวๆ6 ชั่วโมงครับ ก็คือคืนหนึ่ง ครับผม เสียบชาร์จ 8 ชั่วโมง AC ครับ
เพราะว่านี่แบตมันค่อนข้างเยอะเนาะ43กิโลวัตต์เอา ใช่ครับ ก็เป็นไงนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปรถเต่าแล้วเห็นแล้วอยากจะทำตาม ก็ถ้าใครสนใจอยากจะปรึกษาอยากจะเอารถเต่ามาทำบ้านนะครับให้ติดต่อมาที่ช่างดำนะครับอู่ WPEV ครับอู่รถไฟฟ้าลำพูนครับอยู่ที่ลำพูนนะฮะถ้าไม่เก่งจริงผมไม่มาตามจากกรุงเทพมาถึงลำพูนนะฮะอ้าวเฮ้ยนี่มีรถกระป๋อด้วย ถูกต้องครับพี่อันนี้ก็จะอย่าบอกว่าเอาทำเป็นไฟฟ้าด้วยเหมือน ร กัน ถไฟฟ้าครับก็สำหรับรถกระป๋อคันนี้ฮะผมได้ยินคอนเซปต์คร่าวๆว่าน่าจะเป็นตัวฟู้ดทรัคนะฮะเป็นไงน่าสนใจใช่ไหมฮะก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP อื่นนะเดี๋ยวผมจะตามมาดูว่าหลังจากที่เสร็จแล้วเป็นยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะฮะใครดูแล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะหรือถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการเอารถเต่ามาแปลงเป็นไฟฟ้านะฮะก็ติดต่อที่ช่างดำได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็ไว้เดี๋ยวถ้าเจออะไรเจ๋งๆอีกนะฮะผมจะมาถ่ายให้ดูในคลิปหน้านะครับ